ครับตอนนี้ผมก็ปั่นจักรยานจากบ้านมาถึงที่ปากซอยเฉลิมพระเกียรติร9ซอย43แล้วนะครับก็เป็นซอยที่จะเข้าไปที่บึงหนองบอนนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะขี่จักรยานเข้าไปที่บึงหนองบอนกันเลยนะครับครับตอนนี้ผมก็ขี่จักรยานเข้ามาถึงด้านในของบึงหนองบอนแล้วนะครับพอผ่านประตูใหญ่เข้ามาเนี่ยนะฮะเส้นทางจักรยานจะเริ่มต้นที่ทางขวามือนะครับพอเข้าประตูใหญ่เข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะทางจักรยานจะเริ่มไปทางนี้นะโอเคเดี๋ยวขี่จักรยานกันเลยครับตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะฮะรปภ.เป่านกหวีดหมดเวลาแล้วครับก็ขี่มาได้วันนี้ประมาณ2 รอบนะครับเห็นฝนตั้งเขามาไกลๆนะครับทางด้านทิศเหนือก็ตอนนี้จอดพักเหนื่อยที่สะพานสถิตวารีด้านล่างจะเป็นท่าเรือท่ากีฬาทางน้ำนะครับสปอร์ตเรือขยักลมแรงนะด้านนู้นนะวิวด้านทิศตะวันตกนะครับซีคอนสแควร์อยู่สว่างๆนั้นเป็นซีคอนสแควร์นะครับอาคารจอดรถซีคอนสแควร์ก็ทางด้านนี้จะเป็นสวนหลวงร9นะฮะลมแรงอาจจะได้ยินเสียงผมไม่ชัดโอเคฮะเดี๋ยวผมต้องขี่จักรยานกลับบ้านแล้ววันนี้ก็ขี่ได้ประมาณ2 รอบไว้เจอกันคลิปหน้าครับ